ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับป่องเด็กหนุ่มวัย16 ปีเขากำลังนอนรับลมหนีอากาศที่ร้อนอบอ้าวอยู่บนแคร่หน้าบ้านแต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นตาชุขี่จักรยานมาตามถนนก่อนที่แกจะแวะเข้ามาหาไอ้ป๋องเอ็งหว่านปุ๋ยข้าวเป็นไหมวะไปช่วยข้าหน่อยสิก็ทำเป็นอยู่ละตาแต่จะให้ไปตอนนี้ไม่เอาหรอกนะแดดมันร้อนเกินตาไปหาคนอื่นเถอะโอ้ยข้าเดินหาตั้งแต่เช้าแล้วไม่มีใครอยากจะไปทำให้เลยป๋องเองเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกเห็นใจตาชูแม้เขาจะเป็นคนไม่ค่อยสู้แดดสู้ฝนแต่เมื่อมาคิดอีกทีเขาเองก็อยากได้เงินมาซื้อเสื้อตัวใหม่ที่หมายตาเอาไว้จึงได้ตอบตกลงว่าจะไปหว่านปุ๋ยให้ทั้งสองต่างขี่จักรยานตามกันมาจนถึงที่นาของตาชูซึ่งมีพื้นที่ใหญ่อยู่พอสมควรแต่มีสิ่งหนึ่งที่ป๋องเพิ่งนึกขึ้นได้นั่นคือเรื่องหุ่นไล่กาของนาตาชูทำเอาป๋องเองก็รู้สึกหวั่นใจอยู่ไม่น้อยทำไมนาของตาถึงมีหุ่นไล่กาเยอะจังล่ะนาคนอื่นเขามีแค่ตัว2 ตัวเองนะป๋องยืนมองหุ่นไล่กาที่ปักไว้ตามคันนา2 ตัวเป็นหุ่นตัวเล็กสวมเสื้อลายการ์ตูนน่ารักส่วนที่เหลือสวมเสื้อลายสกอตสวมหมวกสารชาวนาบางตัวสวมเสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าสิ้นบางตัวสวมเสื้อหม้อห้อมกางเกงขากล้วยเมื่อมองดูทั้งหมดแล้วป๋องรู้สึกเหมือนกับว่าหุ่นไล่กาพวกนี้คล้ายมีชีวิตมันขยับเขยื้อนไปตามแรงลมโยกตัวไปมาและดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกข้าก็ทำไว้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้นั่นแหละเอ็งอย่าคิดมากเลยไม่มีอะไรหรอกข้าขอตัวกลับบ้านไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวเย็นๆข้าจะแวะมาหาพูดจบตาชุกแกก็ขี่จักรยานออกไปป๋องเองก็ไม่อยากถามอะไรเซ้าสีเขาเดินไปที่เถียงนาที่ตาชุกจัดเตรียมของไว้ให้เวลาผ่านไปนานป๋องเริ่มทนแดดทนร้อนไม่ไหวอีกทั้งใบข้าวที่ขึ้นสู่ยังบาดแขนบาดขาเขาจนรู้สึกแสบคันไปหมดเมื่อมองดูที่นาที่กว้างใหญ่เขาก็เริ่มรู้สึกท้อเพราะต่อให้เขาจะหว่านปุ๋ยไปจนถึงค่ำก็คงไม่เสร็จเป็นแน่ด้วยความที่ทำงานช้าและขี้เกียจป๋องจึงเริ่มหว่านปุ๋ยแค่บางที่และทำไปอย่างลวกๆเพื่อให้งานแล้วเสร็จก่อนค่ำในขณะที่ทำอย่างนั้นได้สักพักหูก็ได้ยินเสียงเหมือนคนซุบซิบกันแว่วมาแต่พอหันไปดูรอบๆก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่แถวนี้เลยเห็นมีแต่หุ่นไล่กาที่ยืนตระหง่านอยู่ตามคันนาเท่านั้นป๋องยังคงใช้เวลาหว่านปุ๋ยอย่างลวกๆต่อไปจนกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นหุ่นไล่กาขยับไปมาบางตัวหมุนหันมามองทางเขาบางตัวก็โยกไปโยกมาทั้งที่ตอนนี้ก็ไม่เห็นว่าจะมีลมอะไรพัดมาเลยทำเอาป๋องเริ่มรู้สึกหวาดระแวงเมื่อคิดไปถึงเรื่องที่มีชาวบ้านโดนผีหลอกที่นาตาชุกยิ่งทำให้เขารู้สึกกลัวขึ้นมาอีกแต่แล้วได้เกิดเสียงย่ำเท้าจนเห็นต้นข้าวแยกตัวแหวกล้มลงเป็นทางพร้อมกับมีเสียงเหมือนเด็กวิ่งไล่จับกันดังขึ้น
ส่งเสียงหัวเราะคิกคักป๋องรีบหันมองดูรอบตัวอย่างหวาดกลัวก่อนจะรีบก้มหน้าก้มตาเดินหว่านปุ๋ยอย่างเร่งรีบจนเหยียบต้นข้าวหักล้มไปตามทางที่เขาเดินเวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงใกล้ค่ำก็ยังไม่เห็นตาชุกกลับมาเสียทีป๋องจึงรีบเทปุ๋ยที่เหลือทิ้งลงนาจนหมดแล้วรีบเดินกลับมารอตาชุกที่เถียงนาเพียงครู่เดียวก็เห็นตาชุกปั่นจักรยานมาตามถนนอ้าวหวานเสร็จแล้วเหรอไอ้ป๋องเสร็จแล้วตาปุ๋ยหมดเกลี้ยงเลยเอ็งนี่ทำงานไว้ดีข้าจะให้ค่าแรงเพิ่มละกันว่าแล้วตาชุกก็ล้วงหาเงินในยามแต่ทว่าจังหวะที่ค้นหาข้าวของอยู่นั้นเงินที่มีทั้งแบงค์20แบงค์100ที่มัดรวมกันก็ตกออกจากยามโดยที่ตาชุกไม่ทันรู้ตัวป๋องเห็นมันตกลงพื้นหญ้าที่รกแต่เขากลับไม่บอกตาชุกหาไม่เจอเว้ยสงสัยข้าจะลืมหยิบเงินมาเอ็งรอข้าอยู่ที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวข้ากลับไปเอาเงินก่อนว่าแล้วตาชุกก็รีบเดินออกไปเมื่อตาชุกขี่จักรยานไปแล้วป๋องจึงรีบก้มลงหยิบเงินนั้นทันทีเมื่อดูแล้วน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 2-3 พันบาทเป็นแน่จากนั้นเขาก็รีบเดินออกจากนาโดยที่ไม่รอตาชุกข้าเห็นนะว่าเองทำอะไรป๋องถึงกับหยุดชะงักแล้วหันกลับไปมองด้วยใจระทึกซึ่งก็ตรงกับจังหวะที่หุ่นไล่กาตัวที่สวมเสื้อคอกระเช้าหมุนตัวหันมาทางเขาพอดีแต่ทว่าหุ่นไล่กาตัวนี้ปกติแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้ข้าเห็นนะว่าเองทำอะไรป๋องที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับผงาถอยหลังจนสะดุดขาตัวเองล้มก่อนที่เขาจะรีบลุกขึ้นมาแล้ววิ่งหนีออกจากที่นาตาชุกทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้านป๋องได้ล้วงมือไปที่กระเป๋ากางเกงเงินที่เขาแอบเก็บมามันได้หายไปแล้วเขาทบทวนเหตุการณ์ใหม่อีกครั้งจึงคิดว่าเงินน่าจะตกหล่นตอนที่เขาสะดุดล้มตกดึกคืนนั้นป๋องแอบกลับมายังที่นาของตาชุกเขายืนมองนาของตาชุกแล้วรู้สึกกลัวแต่ด้วยความโลภป๋องจึงตัดสินใจเดินตรงไปที่เขาสะดุดล้มเขาสาดส่องไฟฉายหาเงินที่เขาทำตกไว้พอรีบส่องไฟฉายไปตามเสียงก็เห็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงวิ่งหลบหายเข้าไปในหุ่นไล่กาที่สวมเสื้อผ้าเหมือนกับเด็กป๋องถึงกับยืนขาแข็งแม้เขาจะอยากหนีไปจากที่นี่ใจจะขาดแต่ขามันกลับขยับไม่ได้เลยข้าเห็นนะว่าเอ็งทำอะไรใครเขาสั่งสอนให้เอ็งหว่านปุ๋ยแบบนี้ฮะมาเล่นกันมาวิ่งไล่จับกันป๋องหันมองไปรอบๆก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นร่างกายแก่หน้าตาน่ากลัวสวมเสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าสิ้นลอยอยู่ข้างๆหุ่นไล่กาที่สวมเสื้อผ้าเหมือนกันเท่านั้นยังไม่พอยังมีร่างทั้งเด็กและผู้ใหญ่ลอยออกมาจากหุ่นไล่กาตัวอื่นๆก่อนที่ทั้งหมดนั้นจะค่อยๆลอยตัวเข้ามาหาเขาอย่างน่ากลัวป๋องถึงกับซุดเข่าลงกับพื้นเอามือปิดหน้าปิดตาร้องไห้ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยอ้าวเฮ้ย
เอ็งหรอกเลิกไอ้ป๋อง นึกว่าใครมาที่นาของข้า เมื่อปองได้ยินอย่างนั้นจึงรีบเปิดตามองไปตามเสียง ช่วยฉันด้วยตา หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาผี แล้วเอ็งไปทำอะไรไม่ดีไว้ล่ะ ถึงได้โดนหลอกอย่างนี้ ปองถึงกับหลบหน้าแล้วนิ่งเงียบ ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา ข้าจะบอกอะไรให้ วิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นไลกาแต่ละตัว คือครอบครัวของข้าเองข้าได้นำเท่ากระดูกของพวกเขามาฝังไว้ในนานี้ เพื่อมาคอยดูแลพื้นนาจากพวกคนไม่ดี ปองที่ได้รู้อย่างนั้นก็ทั้งกลัวทั้งรู้สึกผิด เขาทำได้แค่ยกมือไหว้ขอโทษตาชูตาครับผมขอโทษผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับตาแล้วปองก็ได้สารภาพสิ่งที่เขาทำทั้งหมดให้ตาชุกฟังทั้งเรื่องที่เขาไม่ได้หว่านปุ๋ยให้เหยียบต้นข้าวหักลมและเรื่องที่เขาเก็บเงินตาชุกไปเมื่อตาชุกได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองแต่อย่างใด คนเราเมื่อได้รับมอบหมายงานมาแล้วก็ควรทำให้เต็มที่และซื่อสัตย์กับงานที่ทำดีทำไม่ดีอะไรไว้ผีสางเทวดาเขาเห็นเขารู้หมดป้าข้าจะไปส่งเองที่บ้าน ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องหุ่นไล่กาหลอนหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ